เชียงรายในวันที่สายหมอกปกคลุมยอดดอยและบ้านเรือนอาจดูสวยงามในสายตานักท่องเที่ยวแต่สำหรับคนที่เกิดและโตที่นี่เราต่างรู้ดีว่าภายใต้ม่านหมอกสีขาวนั้นมีบางพื้นที่ที่การเวลาไม่ได้เคลื่อนที่ไปตามโลกภายนอกโดยเฉพาะที่ดินใจกลางเมืองที่เป็นทางสามแพร่งและเคยเป็นที่ตั้งของคุ้มเก่าในสมัยอดีตเรื่องราวที่จะเล่าต่อไปนี้ถูกเรียบเรียงมาจากบันทึกและการบอกเล่าของสถาปนิกคนหนึ่งชื่อว่าคุณเอกเขาเป็นสถาปนิกหนุ่มจากเมืองหลวงผู้เชื่อมั่นในตัวเลขโครงสร้างและเหตุผลมากกว่านิทานปรัมปราแต่สิ่งที่เขาได้เจอณใจกลางเมืองเชียงรายเมื่อ3 ปีก่อนกลับทำให้รากฐานความเชื่อของเขาพังทลายลงอย่างสิ้นเชิงเอกได้รับงานใหญ่คือการเข้าไปสำรวจและออกแบบเพื่อรีโนเวทอาคารสไตล์โคโลเนียลกึ่งล้านนาอายุกว่า80 ปีอาคารหลังนี้ตั้งตระหง่านอยู่บนที่ดินรูปทรงประหลาดมันตั้งอยู่ตรงจุดตัดที่ถนน3 สายพุ่งเข้าหาอาคารโดยตรงในไทม์ชัยภูมินี่คือทาง3 แพร่งที่รุนแรงที่สุดแต่นายทุนกลับมองเห็นเพียงกำไรมหาศาลที่จะได้จากโรงแรมบูติกสุดหรูทันทีที่รถตู้จอดที่หน้าอาคารเอกรู้สึกได้ถึงความหนักของมวลอากาศแม้จะเป็นช่วงปลายเดือนกุมภาพันธ์ที่อากาศควรจะเริ่มอุ่นขึ้นแต่ภายในเขตรั้วของอาคารกลับเย็นเยียบจนสยองผิวสิ่งแรกที่ขัดสายตาเขาที่สุดคือต้นโพขนาดมหึมาที่ตั้งอยู่ตรงหัวมุมอาคารพอดีกิ่งก้านของมันแผ่ขยายปกคลุมไปถึงชั้น3และบนลำต้นมีผ้าแพร7 สีซีดจางที่ขาดวินพันรอบอยู่ดูราวกับว่ามันไม่ได้ถูกพันเพื่อความเป็นสิริมงคลแต่ถูกพันเพื่อสะกดบางอย่างเอาไว้ที่นั่นเอกได้พบกับลุงอินชายชราคนพื้นเมืองที่เป็นผู้ดูแลอาคารมานานหลายทศวรรษลุงอินมีดวงตาที่ฝ้าฟางแต่กลับดูเหมือนมองเห็นอะไรบางอย่างที่คนทั่วไปมองไม่เห็นแกส่งมอบกุญแจทองเหลืองหนักอึ้งให้เอกพร้อมกับคำเตือนที่ทำให้เอกต้องชะงักตกกลางคืนถ้าได้ยินเสียงอะไรอย่าทักนะลูกที่นี่คนตายเขาไม่ได้ไปไหนเขาแค่รอเวลาตื่นและเขากำลังมองดูเจ้าของใหม่ที่เข้ามาวุ่นวายในที่ของเขาเอกเลือกพักที่ห้องโถงใหญ่ชั้น3ซึ่งเป็นจุดที่สภาพดีที่สุดห้องนี้มีหน้าต่างบานใหญ่ที่พอมองออกไปจะเห็นยอดต้นโพและทาง3 แพร่งด้านล่างพอดีคืนแรกผ่านไปอย่างกระสับกระส่ายกลิ่นไม้เก่าและกลิ่นอับชื้นที่ควรจะมีกลับหายไปแทนที่ด้วยกลิ่นดอกแก้วที่หอมแรงจนผะอืดผะอมเวลาประมาณตี 3เอกสะดุ้งตื่นเพราะเสียงบางอย่างแกรกแกรกแกรกเสียงนั้นดังมาจากทางเดินไม้หน้าห้องมันเหมือนเสียงของมีคมขนาดใหญ่ถูกลากไปตามพื้นไม้สักอย่างช้าๆเอกพยายามรวบรวมความกล้าเดินไปที่ประตูเขาแนบตาเข้าที่ช่องตาแมวท่ามกลางแสงไฟกิ่งสีอมส้มสลัวเขาเห็นเงาสูงใหญ่ของชายคนหนึ่งชายคนนั้นไม่ได้สวมเสื้อร่างกายกำยำแต่เต็มไปด้วยรอยไหม้เกรียมเขาสวมชุดหม้อห่มขาดรุ่งริ่งในมือกำดาบยาวที่ปลายดาบครูดไปกับพื้นจนเกิดประกายไฟจางๆและที่น่าสยองที่สุดคือชายคนนั้นหยุดอยู่ตรงหน้าห้องของเอกพอดีแล้วค่อยๆก้มร่างที่สูงใหญ่นั้นลงเพื่อมองหลอดช่องว่างเล็กๆใต้ประตูเข้ามามึงมาทำอะไรในที่ของกูเช้าวันต่อมาลุงอินพาเอกไปที่ศาลเพียงตาหลังอาคารที่พังทลายลุงเล่าว่าเมื่อ100 กว่าปีก่อนที่ดินตรงนี้คือคุ้มสนธยาของขุนนางผู้ทรงอำนาจคนหนึ่งท่านเป็นคนดุและหวงที่ดินยิ่งกว่าชีวิตในวันที่เกิดเพลิงไหม้ครั้งใหญ่ท่านไม่ได้หนีออกมาท่านนั่งขัดสมาธิถือดาบอาคมอยู่กลางห้องโถงยอมถูกไฟคลอกตายไปพร้อมกับสมบัติและที่ดินผืนนี้ไปต่อมามีการตัดถนนผ่านกลางคุ้มเก่าทำให้ที่ดินตรงนี้กลายเป็นทางผีผ่านที่วิญญาณเร่ร่อนและวิญญาณของท่านเจ้าของเดิมมารวมตัวกันลุงบอกเอกด้วยน้ำเสียงสั่นเครือว่าห้องที่เอกนอนคือจุดเดียวกับที่ท่านเจ้าของคุ้มถูกไฟคลอกตายในท่านั่งขัดสมาธิ
เอกตัดสินใจทิ้งงานนี้ทันทีในเช้าวันนั้นปัจจุบันอาคารหลังนี้ถูกปรับปรุงจนเสร็จและเปิดเป็นโรงแรมที่ดูหรูหรานักท่องเที่ยวมากมายหมุนเวียนกันไปพักแต่ในรีวิวเล็กๆมักจะมีคนพูดถึงเสียงดนตรีพื้นเมืองที่ดังแว่วมาตามทางเดินตอนดึกๆหรือกลิ่นดอกแก้วที่หอมแรงผิดปกติในห้องพักชั้น3ทางสามแพร่งกลางเมืองเชียงรายที่คุณเดินผ่านในวันนี้คุณอาจจะคิดว่ามันคึกคักและปลอดภัยแต่ภายใต้แสงไฟเหล่านั้นใครจะรู้ว่าคุณกำลังเดินทับพื้นที่หัวใจของใครอยู่และเขายังหวงมันอยู่หรือไม่ขอบคุณที่ติดตามฟังพอดแคสต์ในคืนนี้ก่อนจะหลับตาลงลองเช็คดูนะครับว่ากลิ่นหอมเย็นๆที่คุณได้กลิ่นตอนนี้คือกลิ่นน้ำหอมปรับอากาศหรือกลิ่นดอกแก้วจากที่ไหนสักแห่งที่ไม่ได้ตั้งอยู่ในห้องของคุณสวัสดีครับ